วิธีเชื่อมต่อก็ง่ายมากครับหยิบมือถือขึ้นมาเขาจะมีเครือข่ายที่เป็น Smart Weather Clock ตามที่เขาเขียนไว้ในหน้าจอนี่นะครับที่เป็นสีเหลืองนะแล้วก็เชื่อมต่อครับพอเชื่อมต่อได้เขาจะเด้งขึ้นมาเองนะครับเด้งขึ้นมาเป็นเว็บตั้งค่าของนาฬิกาดูง่ายมากๆเลยแล้วถัดจากนั้นก็ตั้งค่าครับเลือก Wi-Fi ที่จะให้อุปกรณ์นี้เชื่อมต่อนะครับผมจะเลือก Wi-Fi ชื่อ Macman 24นะครับแล้วก็ใส่รหัสผมไม่แน่ใจว่าเป็นรหัสเดิมหรือเปล่านะตัวนี้ Macman 24รหัสเหมือนมือถือจำเอาไว้แล้วนะครับลอง connect ดูสักหน่อยโอเคดูสักนิดนึงถูกต้องครับบันทึกเขาจะพยายามเชื่อมต่อดูนะครับตรงนี้นะตรงนี้ connect Wi-Fi อยู่ถ้าเชื่อมได้ก็จบครับโอเคเชื่อมได้แล้วง่ายไหมครับง่ายมากๆตอนนี้ก็เป็นแบงคอกนะครับแล้วก็เขาบอกอุณหภูมิด้วยเป็นองศาฟาเรนไฮต์แล้วก็เวลา 23:35 ครับมีวินาทีตรงนี้ด้วยมีหุ่นยนต์ครับแล้วก็มีวันที่มีอุณหภูมิเป็นฟาเรนไฮต์มีความชื้นน่าจะเป็นความชื้นภายนอกบริเวณนะครับคืออุณหภูมิของกรุงเทพแล้วก็ความชื้นของกรุงเทพนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเราจะตั้งค่าล่ะนะครับเมื่อสักครู่เรา Connect Wi-Fi เขาก็เด้งออกมาเลยนะครับวิธีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับให้คุณรอแป๊บหนึ่งตรงนี้จะมี IP ขึ้นมานะครับสักครู่เขากำลังจะวนไป Mac Temp IP 192.8.7.163นะครับคุณก็หยิบมือถือขึ้นมาเชื่อมต่อโดยเปิดเบราว์เซอร์นะครับเปิด Google Chrome หรือเปิด Safari ได้หมดเลยผมจะเปิด Google Chrome นะครับแล้วก็พิมพ์ครับ httpนะครับแบบนี้เลยแล้วก็192.168.7.163ตามที่เขาแจ้งเอาไว้นะครับแล้วก็เคาะ enter มาแล้วนี่คือเป็นการตั้งค่าของนาฬิกาตั้งโต๊ะตัวนี้นะครับตอนที่เห็นเดี๋ยวผมจะปรับแต่งเขานิดหน่อยนะครับเดี๋ยววางใกล้ๆกันจะได้โฟกัสได้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นเบิร์ดเนี่ยครับเป็นนกตรงนี้จะเป็นนกแล้วครับเราสามารถเปลี่ยนภาพเองได้ตรงนี้เปลี่ยนภาพเองได้เลือกไฟล์ที่อยู่ในมือถือของเราก็ได้นะครับหรือคุณจะเปิดลิงก์ตัวนี้ IP ตัวนี้ผ่านคอมแล้วก็เลือกจากคอมก็ได้นะเราสามารถเปลี่ยนรูปเปลี่ยนเป็นรูปตัวน่ารักนะครับตอนนี้เป็นตัวนี้แล้วนะครับน่ารักดีเป็นไฟล์ GIF เป็นไฟล์ภาพเคลื่อนไหวเป็นโทโตโร่ต้องเป็นตัวที่ไม่มีเงาครับไม่มีพื้นหลังจะสวยนะครับตัวนี้นะแล้วถัดไปธีมครับธีมมีหลายแบบนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนธีมเป็น Simple แบบนี้เลยเปลี่ยนธีมใหม่ครับไม่สวยเป็นโฟโต้โอเคสามารถเลือกภาพมาใส่ได้เลือกรูปใส่ได้ครับเขาก็จะเป็นภาพหมุนวนไปอันนี้เป็นโฟโต้ที่เขาโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นภาพที่หมุนไปเรื่อยๆไม่เห็นมีเวลาจะมีเวลาไหมไม่มีครับก็จะผ่านวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับธีมโฟโต้แล้วก็เป็นธีมไดอัลธีมที่เป็นนาฬิกาแบบเข็มนะครับธีมแบบซิมเพิลก็ไม่สวยคลาสสิกนี่แหละครับธีมคลาสสิกเนี่ยสวยข้อมูลครบนะครับแล้วผมจะโชว์ temperature in Celsius เขาจะเปลี่ยนเป็น Celsius แล้วตัวนี้ดูใกล้ๆเป็น Celsius แล้วนะครับเป็นองศาเซลเซียสเป็นชนิด12ชั่วโมงก็คือจะเป็น11นะครับเวลาถ้าเป็น24ชั่วโมงก็จะเป็น23เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ My Display ผมไม่แน่ใจ My Display คืออะไรลองปิดสักหน่อยโอเคไม่มีผลตัวนี้น่าจะเป็นโหมดอื่นครับแล้วก็ Sync Phone or PC Time
ก็คือเหมือนกับว่าเชื่อมต่อกับมือถือนะครับ time format ตัวนี้ผมใส่เป็น DDYY DDMMYY ดีกว่าโอเคเนี่ย30 เดือน 3เป็นวันเดือนปีดีกว่านะครับแล้วก็ตอนนี้ซิตี้เป็นกรุงเทพครับเสร็จแล้ว submit ครับจริงๆเขาก็เปลี่ยนไปแล้วแหละนะก็โอเคครับสวยใช้งานง่าย enter photo setting อ๋อตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนรูปเองได้ครับทุกรูปเลยแต่ไม่เป็นไรกรณีที่เราจะใช้รูปเนี่ยจะตั้งค่าได้ตรงนี้ผมก็ถอยกลับครับไม่เอา Night Mode ปิด Night Mode โอเค Night Mode ก็คือสว่างน้อยหน่อยจริงๆ Night Mode ก็ได้ครับกำลังสวย Night Mode เริ่มต้นที่5 ทุ่มจนถึง7 โมง Night Mode Brightnessโอเคเราสามารถปรับได้ครับส่วน Wi-Fi โอเค Connect ไปแล้วเสร็จแล้วครับแล้วก็มี NTP ใช้ค่า default ของเขาก็ได้หรือจะใช้ของเราก็ได้นะครับจริงๆปล่อย default ไปก็ได้ครับไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับวิธีการตั้งค่าก็แค่นี้คุณก็จะได้นาฬิกาเล็กๆเชื่อมต่อ Wi-Fi ตรงตลอดเวลาเอาไว้โต๊ะทำงานหรือโต๊ะเรียนก็แล้วแต่นะครับหรือเฟอร์นิเจอร์ก็ได้ตอนนี้ก็ดูดีครับมีสภาพอากาศมีพื้นที่มีอุณหภูมิต่ำสุดอุณหภูมิสูงสุดแล้วก็บอก IP ด้วยนะครับรวมถึงวันที่รวมถึงอุณหภูมิกับความชื้นครับโอเคถือว่าราคาถูกนะใช้งานได้ดีครับผมซื้อมานี่ผมก็ยังรู้สึกว่าชอบแต่จริงๆอยากได้ใหญ่กว่านี้น่าจะเป็นใหญ่ๆเอาไว้ดูทั้งบ้านน่าจะโอเคเดี๋ยวผมก็รออยู่นะครับก็เอามารีวิวให้ชมมาทำวิธีตั้งค่าให้ดูนะครับการตั้งค่าก็มีเท่านี้สำหรับท่านใดที่ซื้อมาแล้วยังไม่แน่ใจก็ค้นหาตามช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวก็จะเจอวิธีตั้งค่าเองผมก็มองว่านาฬิกาตัวนี้คุ้มดีครับเราสามารถตั้งค่าไว้ที่ไหนก็ได้แต่ถ้าในห้องนอนเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นไนท์โหมดก็ดีนะครับเพราะว่าแสงมันสว่างมากตอนนี้รู้สึกแสงจ้าเลยนะครับลดแสงลงนิดนึงก็จะพอดีวิธีตั้งค่าง่ายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องตั้งเวลาครับเวลามันจะตรงเสมอนะครับเพราะว่ามันซิงก์กับอินเทอร์เน็ตก็มาเพียงเท่านี้ถ้าในมีคำถามอยากให้นำตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ